ดีขึ้นโลกปรับท้าเรามีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นในระหว่างผู้บังคับบัญชาระดับสูงกันของกองทัพเรือทั้งสองประเทศท่านกับโลกปรับท้ากองทุนท้ากองตบเสียงปีประเทศเนี้ยหนึ่งเมียนการรวมมาเยี่ยมเยียนที่เกาะช้างก็ยังขอยืนยันคำเดิมถ้ากองทัพเรือกัมพูชาพร้อมเมื่อไหร่กองเรือภาคหนึ่งจะเป็นผู้แทนของกองทัพเรือไทยอย่างไปสัตหีบมันจะมาถึงสัตหีบมันจะไกลไปประชุมกันยังผู้การขับเรือพักใช่พอสมุดเรียเรียชนะจักรกัมพูชาแดวบ้านปาลบเสวยเลิงดาวสรุปสัตหีบกล่าวต้อนรับคณะการประชุมตรงอันนี้เลขาธิการคณะกรรมการความมั่นคงทางทะเลแห่งชาติราชอาณาจักรกัมพูชาและรองผู้บัญชาการฐานเรือกัมพูชารวมถึงคณะที่ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ทุกกิจประชุมเลิกยังไงนี่คือบรรทอปีการประชุมเลิกที่มวยแดวปาลบเสวยเลิงมันจะทำให้เกิดความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างกันต่อไปเดิมเยอะเรียบจอมกิจประชุมเสียมวยจบในการประชุมโดยเริ่มจากท่านรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1เรียนเชิญครับชาการกองกำลังอยุธครับคุณวิโชบัตยงเจ้าหน้าที่เรื่องเชื้อน้ำกองการเรียนขอบกรมการกำลังออยการจะไหลดีต่อได้มีหน้าตาในการปฏิบัติตามแผนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดว่าแกะลิขิตการทางในคณะกรรมการจิตสันติสุขของหอสมดบอกประชุมในกิจการทางยุทธภูมิตีมวยในกองทัพจึงตึกในวันนี้นับว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับที่ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้ครับที่บัญชาการโจมุกอาเกเลขาธิการในคณะกรรมการท่านครั้ง